เส้นนี้ยังไม่ออกไปนึงลูกมันต้องเอาให้ออกแป๊บนึงอย่าชวนหัวเราะดิหนวดมันกระเดิดหมดแล้วลูกเอ้ยแป๊บเดียวมันไม่ออกอ่ะอันเนี้ยมันเขี้ยวมากเลยโอ้ยจะติดอะไรนักหนาฮะจะติดอะไรนักหนาเนี่ย